ครับหลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปสมีการไปโพสต์คลิปเรื่องของการต่อสู้ของกลุ่มในโซเชียลนะฮะเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับรัฐบาลแต่ว่าทางด้านของเลขาธิการสภาพันธ์นักกฎหมายมีการยื่นเรื่องแจ้งเตือนไปยังอธิบดีอัยการสำนักคดีพิเศษให้เร่งฟ้องร้องเรื่องของข้อหากบฏกับแกนนำกปปสครับนายวิทยาแก้วพระดายอดีตแกนนำกปปสเห็นว่าการที่นายสุเทพนั้นโพสต์คลิปดังกล่าวเพื่อส่งสัญญาณให้กับรัฐบาลเร่งปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งที่ยังไม่เห็นความชัดเจนในขณะนี้เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะการปฏิรูปตำรวจที่กปปสนั้นเคยเรียกร้องซึ่งในการพิจารณาของคณะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรมก็ยังไม่มีหลักประกันนะครับว่าในการยกย้ายตำรวจนั้นจะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งรวมไปถึงตอนนี้การทุจริตเองก็ยังไม่ลดลงนะครับทางด้านนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาเห็นว่านายสุเทพยังคงสะท้อนเจตนารมณ์ให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอยากเห็นทหารปกครองประเทศก่อนและเชื่อว่านายสุเทพนั้นรู้และเข้าใจความเป็นไปของบ้านเมืองเพียงแต่จะเลือกเดินทางใดให้กับประเทศครับอีกหนึ่งท่านที่ออกมาให้ความเห็นคือนายสามารถแก้วมีชัยครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่อยากจะให้รื้อฟื้นนำเรื่องเก่ามาตอกย้ำความแตกแยกอีกควรเดินหน้าช่วยแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของราคายางพาราตกต่ำมากหน่อยนะครับขณะเดียวกันก็มองว่านายสุเทพอาจจะกังวลกับเรื่องของคดีความต่างๆที่ใกล้ถึงเวลาในการพิจารณาของศาลการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็สามารถวิเคราะห์ได้หลายอย่างเหมือนกันครับและอีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ความเห็นคือนายวิญญัติชาติมนตรีเลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพก็เตรียมเข้าไปยื่นหนังสือเตือนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดให้เร่งส่งฟ้องแกนนำกปปสและพวกทั้ง51คนภายหลังคณะกรรมการอัยการในปี 2557 มีความเห็นสั่งฟ้องแต่อัยการสูงสุดคนต่อมามีความเห็นให้มีคำสั่งยกเลิกคณะทำงานชุดดังกล่าวแล้วก็สั่งให้คืนเรื่องไปยังสำนักงานคดีพิเศษจึงเป็นหน้าที่ของสำนักงานคดีพิเศษที่จะต้องเร่งนำตัวผู้ต้องหานั้นส่งฟ้องศาลให้เร็วที่สุดหากจะมีบุคคลใดจะฝ่าฝืนคำสั่งเดิมของอดีตอธิบดีอัยการคดีพิเศษสั่งฟ้องในข้อหากบฏก่อการร้ายรวม8ข้อหากับนายสุเทพและพวกไว้ก็ขอยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครับ